และก็รวมทั้งตำบลบ้านค่ายของอำเภอเมืองชัยภูมิด้วยมีน้ำที่ท่วมในหมู่บ้านเซี่ยวน้อยหมู่บ้านค่ายหมู่แพ้วแล้วยังรวมถึงหมู่บ้านแสดงช้างด้วยครับเป็นจุดที่อยู่ติดกับแม่น้ำชีเสียหาย